เคยมี2 ใบคนละ5นั่นแหละคนละใส่จำได้บอก6 5อยู่แล้วเป็นตัวเองเป็นตัว6เลยปีอะไรไม่ได้เทิร์นแรกนั่นไงปิดมาตั้งแต่เริ่มเลยกองพลแม่งเล่นโกงเทิร์นแรกห้ามตีเทิร์นแรกของ2 บาทห้ามตีกันโชว์การ์ดหน่อยตาให้ก่อนนะคนจะบอกมันเอาก่อนทุกตาเอาดิตามมาก่อนนะวางเฮ้ยไม่มีแต่มอนเตอร์วะทำไพ่อะไรของมันเนี่ยทำไพ่อะไรทำไมมันอยู่ทุกทีกันหมดเลยอ่ะถึงตาปีก็เรื่องเรียนเลยจังวะเอาทีนี้ผมนั่งเฉยนี้ว่าเรียนนี้เป็นว่าเข้าเรื่องเรียนได้เลยถ้าตัวเองนี่มอนเตอร์อ่ะมันจะตู้มีโอกาสเลยคนเล่นท้ายเราไอ้ของเขาเล่นท้ายเราอ่านด้วยเวลาเล่นอ่ะจริงนี่เลยจะต้องอ่านเนี่ยบ้างได้แบบโปรเฟสก็ตัดก่อนได้การเล่นการเป็นเขียวใช้ความสามารถสุดๆเลยครับเป็นของคนแล้วอย่ามามั่วได้ไหมเฮ้ยดีงงยังไงต่อแล้วแต่ทำไงแต่เป็นไม่ได้เลยพวกการ์ดมันพวกกำลังไงไอ้ง่ายสีแดงกำลังเกี่ยวกับด้วยหมดมันบอกว่าสีแดงอะไรให้ลงหมดเลยทำไมต้องเพิ่มไว้3 คือแล้วแต่เราแทนจะลงหมดเลยทำได้ไงแล้วไงต่อเอาไงทำไงก็สีแดงก็ลงอันนี้เราลงได้ต่อจะลงพวกไม่กำลังอะไรบ้างจะตีไอ้นี่ก้าสีแดงอะไรนี้มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วที่มันใช้เป็นมอเตอร์5 ใบไอ้ผมไปอันนี้เงื่อนไขเขียนบอกอันนี้ลองอ่านดูโอ้โหมันเดียวมีชั้นเราอ่านเงื่อนไขได้ไหมเก็ตใช่ไหมไม่ไอ้เรื่องนี้เอาแหละมาหมดไม่เอาหมดเลยตั้งชั้นดอไอ้ตัวนี้จะมีไว้สำหรับวางตอนนี้ต้องคนโดนโจมตีเป็นแม่ของมึงแค่5 ใบนี่ก็5 ใบเหมือนกันจะวางอันนี้เป็นนี่โกงมันวางที่ไม่ได้5 ใบเลยอะไรอ่ะแต่ยังไม่ได้บอกคนอย่าโกงได้ไหมรายการนี้มันเอามาจากไหนเมื่อกี้รู้สึกว่าไอ้5 ใบเมื่อกี้มึงไม่เหมือนเดิมเลยนะไม่จริงอ่ะกูนั่งดูอยู่ไอ้สัตว์มันต้องมันเราไปดูใครคนอื่นได้ไงดูให้เขาคือนั่งดูอยู่โกงเลยสัตว์มันเป็นตัวสวมโอ้ที่โกงเมื่อกี้ดูอยู่ว่า5 ใบนี่เป็นมอนเตอร์หมดเลยปล่อยผู้หญิงเล่นหน่อยมึงโกงเลยเราผู้หญิงแต่ไม่เป็นด้วยนะเว้ยจับเลยทำโกงเลยเล่นไม่เป็นแล้วยังโกงอ่ะจบหรือยังจบแล้วใช่ไหมตีเล่นก่อนไม่ได้แล้วตาของฉันจมตีเลยเพราะว่าประมาณการอยู่กูจำได้ไอ้ของวันนี้มึงมาไหนกูจะนั่งคุยกับ5 ใบเดินก่อนฉะนั้นพอไม่แต่ละเทิร์นอ่ะสมมติมันใครเล่นก่อนใครเล่นก่อนเล่นก่อนเห็นไหมตาฟิล์มเทิร์นนี้ฟิล์มสั่งโจมตีได้แล้วถ้าพันเทิร์นเขาเล่นเทิร์นแรกแล้วเนี่ยมันบอกว่ามีทางโจมตี2 อัน1แล้วมันจะตั้งป้องกันอยู่นี่สามารถตีได้ทำอะไรอ่ะไม่ทำอะไรเดี๋ยวป่ะไม่ทำป้องกันไม่โยนทิ้งไปแล้วเดี๋ยวมากกว่ามันก็เลยตายไปโอเคคนตายแล้วตาย1 ตัวรีบจังวะถ้าประกาศว่าต้องเป็นไงล่ะหลงอยู่แม่งเลยกลัวไหมเมื่อกี้มอเตอร์เมื่อกี้มอเตอร์ไอ้ไม่ได้อะไรตรงเนี้ยแต่ก็ท้าแถวมีอะไรนะจะงงแล้วนี่ลงไปก่อนแล้วแล้วมึงมาทิ้งในลูกสาวจริงๆไม่ได้ทำไมอ่ะมึงนี่มั่วเหมือนชาวบ้านอีกเนี่ยเอาท่าแต่มึงให้โซ่1มึงเล่นมั่วกับผู้หญิงปีนยังจริงกับผู้หญิงเฮ้ยทำไพ่ยังไงทำไมมันอยู่ติดกันหมดเลยอ่ะแล้วไพ่โปรตีนมึงลอยห่างกันหรอไม่ใช่เนี่ยไอ้ที่ติดกันเนี่ยมีแต่เวกับดักติดกันหมดเลยโอ้มึงเป็นธรรมชาติเรื่องดวงมึงไม่มีดวงเองแต่มันก็ติดเกินไปนะต้องเห็นมาทำแล้วคนก็วางไม่ยอมสับมันทำมันไม่ได้สับก็คือมึงโกงไม่ยอมสับเลยจะใครไม่ยอมสับเนี่ยเร็วโอเคเล่นต่อเลยใช้ได้ไงเขาได้เอาวางมานานแล้วแม่งตัวหักขึ้นเด็กนี่ดีกว่านี้มาอ่านด้วยใส่แว่นดีกว่าน่าจะจำได้ใช่ไหมเอฟเฟกต์การเนี่ยจำได้ดิอะไรตัวตอนนี้ท่านจะเด็กลงสู่สารตัวเดียวไหนล่ะได้3 เทิร์นมันก็ยินในเด็กมาดียินในเด็กได้3 เทิร์นสามารถเล่นได้ที่ว่าจริงมันไอตัวเนี้ยเราสามารถอัญเชิญได้เดียวนี่ทำไงเฮ้ยอันนี้ทำไงอันนี้แล้วก็เอาสารแล้วก็เลือกตัวท่านลงมาจากไหนเอามาดิแล้วสังเกตมันมีดาวอยู่แบบนี้ใช่ไหมถ้ามันมีมากกว่า4 ดาวเช่น5 6 7 8อย่างเงี้ยนี่มันถ่ายเอาสดเราจะไม่ที่จะต้องตลอดเวลาสังเวยบนสนามเรา1แต่ว่าลงสุสานแล้วอัญเชิญตัวนั้นออกมา
จุดเด่นของมันคือมันจะแข็งมันจะมีพลังโจมตีสูงมาก แล้วก็มีอะไร ตีแล้วตายแล้ว อีก3 เทิร์นมาของพี่ อะไรเนี่ย นี่ไอ้ใบนี้อีก3 เทิร์นจะมาแล้วนี่ไงไอ้นี่ทิ้งไปก่อน โอ้คนโกงแล้วไหนบอกเป็นไง เวนี้ไป3 เทิร์น ถึงว่าทำไมชนะทุกตา เดี๋ยวมันจะลงสนามไม่ได้โอ้โหประกาศจบเพลงไม่ละมั้งใช้เป็นการตลอดแล้วไปดีเมื่อจบเทิร์นของใจ อ แล้ว ธิบายไปยังไงเราก็คือเราไม่เข้าใจอ่ะ มันต้องใช้ความจำไปดูการ์ตูนมันต้องอ่านการทุกใบอ่ะต้องเข้าใจอ่ะต้องอ่านการอธิบายอะไร เอ้าทำลายไปแล้วเนี่ยถูก ต้อง ทำ ล ลา อย ง ไป เรื่ แล้ว อยๆยังไม่จบเทิร์น จบแล้วถูกทำลาย จบเทิร์นของใครนะไม่ใช่หรอมึงเรียกอะไรไหมจบเทิร์นของเจ้าจบเทิร์นของเจ้าของไม่ใช่ครับเนี่ย แล้วก่อนนะตกลงตาใครเนี่ย มันอยู่ไม่จบ จบร้องไงเนี่ย จบแล้วแกก็จบไปยัง จบให้หนึ่ง ถ้าจบแล้วก็เราก็ได้ตาจบแล้วก็ได้ตาเราจบไปดิ ยังอย่าไปทั่วมาไอ้ทำไมมันรวมกันวะขอโทษด้วยนี่ไม่ได้แยกกันหรอ ไม่คนมันเอามาให้มันก็ยื่นให้เลย คนไปยิงช่วยใบนี้ไม่เกี่ยวอยู่นอกมอนเตอร์5 ถึง 6 ดาวต้องสั่งไว้1 ตัวแล้วพวก7 ดาวขึ้นไปต้องสั่งไว้2 ตัว5 6สั่งไว้1 ตัว7 8 2 ตัว10 ดาว3 ตัวเอางี้สมมติอ่ะจะลงตัวนี้ก็หาอีกตัวนึงตัวไหนก็ลงไปตัวได้เลย เฮ้ย ตัวทำไมสมมติอ่ะไอ้นี่คือมันมีการโจมตีกับการป้องกันการป้องกันเอาใครก็ไม่ได้แบบนี้ เราจะป้องกันอ่ะตั้งแบบนี้แล้ว เฮ้ยรีบเล่นสักทีว่ะแม่ง คือหลักการเล่นมึงเชิญคนจะไม่เป็นเล่นแล้วมึงเอมาเล่นเขาคือหลักการเล่นอ่ะนอนเลยเนี่ยเราต้องให้ฝ่ายรู้ว่าพลังป้องกันมีเท่าไหร่จะตีไม่ถูกเราแพ้ไปแล้วมันเท่าไหร่ล่ะ ไม่จบแล้วเท่าไหร่เฮ้ย ไอ้สัตว์ต้องเผยไพ่1 ใบ ยังไง แล้วก็เนี่ยโจมตีได้โย่นะตีได้บ้างตีได้บ้างตีแต่ต้องระวังมุกไว้กับหลักเขาเลยนะไอ้ที่มอบอยู่2 ใบเนี่ยระวังแค่ไงพลอ่ะตู้ไงพลกำลังสอนอยู่เนี่ยไอ้พลมันตู้ไม่ได้จะตีหรือเปล่าหรือไม่ตีกันเลิกก็เรื่องของตัวตอนนี้ ตีก็ได้ นี่ไม่ให้ตีเว้ย มีการจันทร์ไม่มีเอาไปเลยกะ จบไปเลยป่ะ ไว้จบเธอในไอ้ตัวนี้ต้องโดนลายนะเพราะของการนี้ ถูกไป ไม่ถูกมือมึงกี่ใบ กี่ใบ เฮ้ยมันเยอะอย่างวะ ไปเปลี่ยนโต๊ะกันเล่นมายี่นี่ดับดองตามเอฟเอ็ม หลายเป็นของการนี้เว้ยจะทำลายพอคอมเตอร์ที่มันจะตีสูงสุดในทั้งสนามมันตามไปยัง เฮ้ยไม่ได้เว้ยฟิล์มปัดแบบนี้เว้ย ก็ช่วยอะไรอ่ะก็ช่วยไอโซนกับวัวก็ช่วยน่ามันจะมีเป็นต้องอ่านแต่ละใบมันต้องอธิบายคลิปนะไม่เข้าใจคำไหนถาม มันไม่ได้ให้ศึกษาอ่านให้ดูไปอาจารย์มีบอกการไปกำลังการการได้ คือมันเอาไปเข้าห้องสอบเลยนะได้ นี่เฮ้ยลงแล้วเนี่ยเร็วๆดิ อะไรกันเนี่ย อะไรอ่ะไอ้บนนะมึงชนะอะไรอ่ะมึงลงมาไหม ลงให้แล้วตาฟิล์ม ลงมาไหม ดูเลยมาไหม นี่คืออะไรอ่ะ วันนั้นหงายแล้วจะเอฟเฟกต์มันเมื่อต้องคว่ำกัน1 ตัวไปทำลายเขาจะช่วยได้1 ตัวเมื่อกี้คว่ำแล้วไงหงายใช้เลยทำลายดีเลย แล้วต้องจบอ่ะ ตัวด้วยแล้วคดีมันก็ลงก็เหมือนเดิมโจมตีได้เลยโจมตีเฮ้ยมันมีเอฟเฟกต์แล้วมั้ง ยังไงอ่ะนี่ลง พลังรถเป็น1โจมตีไปเลยดับเฮ้ยมึงแพ้แล้วมึงแพ้ดีมันตาก แล้ว มึงแพ้แล้ว ด้วยแพ้มึงโกง